สวัสดีทุกท่านครับวันนี้กับโปรคลิปน้องหนุ่ยคุยขยันในคลิปนี้เป็นแผ่นซีดีนะครับผมเป็นแผ่นซีดีที่ไม่ได้ใช้แล้วหมดสภาพแล้วครับทีนี้จะนำตัว2แผ่นนี้กลับมาใช้งานกันอีกครั้งนะครับโอเคครับติดตามชมกันนะครับจากแผ่นซีดีครับผม